ครับสวัสดีทุกท่านครับกับผมอาจารย์สันติบูรณชาตินะครับจากวิทยาลัยการศึกษามหาวิทยาลัยพะเยานะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของบริบททางการศึกษานะครับการเรียนรู้อย่างมีคุณค่าและมีความหมายต่อโลกอนาคตนะครับก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าบริบททางการศึกษากันก่อนนะครับบริบททางการศึกษาภาษาอังกฤษใช้คำว่า educational context นะครับซึ่งหมายถึงสิ่งต่างๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่งผลกระทบต่อการศึกษานะครับโดยเริ่มจากฐานรากสำคัญของการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมาของการศึกษาไทยนะครับหลักการแนวคิดในการจัดการศึกษานะครับปรัชญาการศึกษานโยบายกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสังคมเศรษฐกิจการเมืองและสิ่งแวดล้อมของโลกที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการศึกษาและคุณภาพของผู้เรียนนะครับรวมถึงทิศทางและแนวโน้มสถานการณ์อนาคตภาพทางด้านการศึกษานะครับทั้งในระดับท้องถิ่นประเทศภูมิภาคและในระดับโลกนะครับบริบททางการศึกษาทั้งหลายเหล่านี้ทุกท่านทราบไหมครับว่ามีอิทธิพลต่อนักการศึกษาทุกท่านนะครับที่จะเป็นจะต้องเรียนรู้อย่างมีคุณค่าและมีความหมายเพื่อการดำเนินชีวิตทั้งในปัจจุบันและโลกในอนาคตทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะบริบททางการศึกษานะครับดังที่ได้กล่าวไปนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆของโลกใบนี้ท่านว่าจริงหรือไม่ลองทบทวนดูว่าโลกเราใบนี้ทำไมหมุนไวขึ้นสิ่งต่างๆรอบตัวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยีและการสื่อสารนะครับลองคิดดูนะครับเมื่อก่อนเรื่องของการเรียนการสอนเราจำเป็นต้องไปเรียนที่โรงเรียนเท่านั้นถึงจะได้วิชาความรู้แต่ปัจจุบันเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาในหลากหลายรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์เมื่อก่อนเราต้องเขียนจดหมายติดต่อกันใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราแชทคุยกันได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับโดยไม่ต้องเขียนจดหมายเมื่อก่อนเราจ่ายค่าสินค้าและบริการต่างๆด้วยเงินสดเท่านั้นแต่ตอนนี้เราจ่ายเงินซื้อของผ่านแอปพลิเคชันโดยไม่ต้องใช้เงินสดดังนั้นการเรียนรู้อย่างมีคุณค่าและมีความหมายจึงจำเป็นต้องเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือที่เรียกว่า lifelong learning เพื่อให้เราปรับตัวได้และมีอยู่ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงบางสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้พรุ่งนี้อาจกลายเป็นเรื่องเก่าไปแล้วแต่เราสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้เสมอไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ผ่านตำราหรือในห้องเรียนเท่านั้นเราสามารถนำความรู้ไปต่อยอดให้กลายเป็นทักษะใหม่ๆเพื่อให้ทันต่อความต้องการของโลกดังนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือที่เรียกว่า lifelong learning เป็นสิ่งที่ควรมีเราถึงจะก้าวไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับบริบททางการศึกษานะครับจำเป็นต้องเรียนรู้อดีตนั่นก็คือความเป็นมาของการศึกษาไทยในอดีตว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรเพื่อทำให้เรามองเห็นพัฒนาการทางด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดวังมาสู่บ้านวัดโรงเรียนและอาจจะกลับไปเป็นรูปแบบเดิมอีกก็ได้เพราะการศึกษาในปัจจุบันพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถที่จะจัดการศึกษาให้กับบุตรหลานของตนได้ที่บ้านหรือที่เรียกว่าโฮมสคูลนั่นเองนั่นก็หมายความว่าการจัดการศึกษาก็จะกลับไปที่บ้านอีกเช่นเคยและวัดอันเป็นศาสนสถานสำคัญของศาสนาพุทธหลายๆแห่งยังเป็นสถาบันหลักในการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดหรือโรงเรียนพระปริยัติธรรมเป็นต้นรวมถึงโรงเรียนหรือศาสนสถานต่างๆซึ่งเป็นสถาบันหลักในการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามการจัดการศึกษาไม่ว่าจะยุคสมัยใดสิ่งที่ทุกคนเห็นร่วมกันนั่นคือการสอนให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีศีลธรรมจรรยาบริบททางการศึกษาจึงจำเป็นต้องเรียนรู้และเข้าใจหลักการแนวคิดและทฤษฎีทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อให้มีองค์ความรู้ในการนำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับองค์กรบริบททางการศึกษาของประเทศใดๆมิอาจขาดปรัชญาทางการศึกษาอันเปรียบเสมือนเป็นเข็มทิศชี้นำทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของชาตินั้นๆเพราะปรัชญาการศึกษา
คือความรู้ที่ได้พิสูจน์ตามหลักของเหตุผลเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาประกอบด้วยเนื้อหาสาระแนวการจัดการศึกษาซึ่งผ่านการคิดอย่างมีเหตุผลตามหลักตรรกวิทยาเพื่อสร้างความกระจ่างและช่วยให้เกิดความชัดเจนในความคิดอันจะนำไปสู่การปฏิบัติของนักการศึกษาทั้งหลายนอกจากนี้บริบททางการศึกษายังให้คุณค่าและความหมายต่อนโยบายรวมทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพราะกฎหมายทางการศึกษาเป็นข้อปฏิบัติอันสำคัญที่จะทำให้การศึกษาของชาติเป็นไปในทิศทางเดียวกันตามกติกาที่ได้กำหนดไว้ทั้งนี้เนื่องจากโลกของเราต้องเผชิญกับความท้าทายในด้านต่างๆอันเป็นผลมาจาก VUCA World นั่นเองที่โลกของเรามีความผันผวนความไม่แน่นอนมีความสลับซับซ้อนและคลุมเครือดังที่เราพบเห็นในอดีตที่ผ่านมาและในปัจจุบันดังนั้นโลกจึงต้องการคนที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่และพร้อมจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างสร้างสรรค์ดังนั้นนโยบายและกฎหมายจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับการปฏิบัติงานในยุคปัจจุบันซึ่งการเรียนรู้และเข้าใจทั้งนโยบายและกฎหมายทางการศึกษาจึงมีคุณค่าและความหมายต่อการทำงานและความก้าวหน้าในวิชาชีพของตนเองแต่อย่างไรก็ตามบริบททางการศึกษาไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมองเห็นไปในทิศทางเดียวกันแต่อย่างน้อยบริบททางการศึกษาก็ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันได้แบ่งปันประสบการณ์ที่ดีซึ่งกันและกันเพราะโลกในอนาคตผู้คนย่อมมีความคิดเห็นที่แตกต่างได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นตามการรับรู้ของผู้คนที่สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสดังสำนวนที่ว่าสองคนโยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคนตรมอีกคนตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พราวพรายเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าคนสองคนมองไปตรงจุดเดียวกันแต่มีความคิดหรือมุมมองกับสิ่งที่เห็นแตกต่างกันซึ่งทุกท่านก็คงจะพบเห็นได้ในสังคมทั่วไปในปัจจุบันดังนั้นบริบททางการศึกษาจึงเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีสังคมเศรษฐกิจการเมืองและสิ่งแวดล้อมของโลกซึ่งการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆดังที่ได้กล่าวไปนั้นย่อมส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาและคุณภาพของผู้เรียนเสมือนหนึ่งเราอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ถ้าเราอยู่ในผืนนาอันอุดมนั่นก็หมายความว่าถ้าเทคโนโลยีการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมดีคุณภาพการศึกษาและคุณภาพของผู้เรียนก็จะดีตามไปด้วยเช่นเดียวกันกับผู้เรียนถ้าอยู่ในระบบการศึกษาที่ดีย่อมส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนให้ดีขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ดังที่ได้กล่าวมาจะไม่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการศึกษาเลยและท้ายที่สุดนี้ถึงแม้ว่าการศึกษาจะมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดๆก็ตามแต่หน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของเราในฐานะครูอาจารย์จะต้องช่วยกันนำพาผู้เรียนของเราทุกคนในชาติให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียมโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือที่เรียกว่า we never leave someone behind ขอให้พวกเราร่วมด้วยช่วยกันเพื่ออนาคตของประเทศชาติต่อไปขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ